หัวใจ ฮะ หัวใจใหญ่ ไม่ใหญ่ใหญ่เหรอหายไม่ได้หรอกรอยเท้าเนี่ย ฉันอัดวิดีโอตอนนี้ โอ๊ย ปะเปียกเขียนว่าตัวเองทำไมอ่ะ เธอแหละอ้วนฉันไม่ได้อ้วนฉันแค่อ้วน แหน่ เจ็บ ชาวพม่า นั่นแหละ ชาวพม่าที่ถูกฆ่าโยนลงทะเลแล้วก็ลอยมา